หลายคนมองว่าผู้ก่อตั้งปรัชญาตะวันตกอย่างโสเคราติสนั้นเป็นนักปรัชญากรีกที่เป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องและยังมีความแปลกประหลาดที่สุดในคราวเดียวกันเขาเติบโตขึ้นมาในช่วงยุคทองของกรุงเอเธนส์จากการเป็นทหารที่โดดเด่นในกองทัพสู่การเป็นผู้รู้แจ้งและถามไถ่ต่อทุกสิ่งรูปแบบการสอนของเขาถูกทำให้มีความยั่งยืนด้วยวิธีการแบบเสวนาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดความรู้แต่เป็นการให้ตั้งคำถามหลังจากชี้แจงคำถามแล้วนักเรียนของเขาก็จะเข้าใจด้วยตัวเองโสเคราติสไม่ได้ทิ้งบันทึกเกี่ยวกับตัวเองไว้เลยดังนั้นทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขาจึงถูกกรองผ่านงานเขียนของผู้ร่วมสมัยและผู้ติดตามไม่กี่คนของเขาและในวันนี้อับดุลไททูบจะพาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจของโสเคราติสผู้เป็นต้นแบบของการสอนที่แปลกประหลาดที่สุดของนักปรัชญากรีกจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดี 1. ก่อนจะเป็นนักปราชญ์ผู้โด่งดังโสเคราติสเกิดและอาศัยอยู่ในกรุงเอเธนส์มาเกือบทั้งชีวิตของเขาพ่อของเขาเป็นช่างสกัดหินชื่อโซโฟนิคัสและแม่ของเขาเป็นหมอตำแยชื่อฟานาริสในช่วงวัยหนุ่มโสเคราติสแสดงความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเป็นอย่างมากเพลโตหนึ่งในนักเรียนของเขาเคยบรรยายถึงเอาไว้ว่าเขามีความพยายามอย่างมากจนได้งานเขียนของนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นอย่างอนักซาโกรัสมาครอบครองได้สำเร็จและยังกล่าวว่าเขาได้รับการสอนวาทศิลป์โดยแอสเปอร์เชียหญิงสาวที่มีความสามารถด้านการพูดในยุคนั้นอีกด้วยครอบครัวของเขาค่อนข้างมีฐานะร่ำรวยจึงทำให้เขาก้าวสู่อาชีพฮอปไลท์หรือพลเมืองอิสระที่เป็นทหารของกรีกโบราณซึ่งได้รับความนิยมในพลเมืองชายเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของสังคมกรีกครั้งหนึ่งโสเคราติสได้แสดงความกล้าหาญโดยการช่วยเหลืออันซิบิเอเดสซึ่งเป็นว่าที่ผู้นำชาวเอเธนในขณะนั้นจากการโดนบุกโจมตีอาณานิคมโพธิเดียใน 432 ปีก่อนคริสตกาลตลอดช่วงศตวรรษที่ 420 ก่อนคริสตกาลโสเคราติสเข้าร่วมในสงครามเพโลพอนนีเซียนอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ยังมีเวลามากพอในเมืองเอเธนส์เพื่อสอนเยาวชนจนเขาได้กลายเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักในที่สุดและในปี 423 ก่อนคริสตกาลเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักต่อสาธารณชนในวงกว้างในรูปแบบของภาพล้อเลียนบุคคลในบทละครเรื่อง The Clowns ของอริสโตฟาเนสหนังสือเล่มนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นตัวตลกที่มีปรัชญาไปพร้อมกับการสอนทักษะวาทศิลป์เพื่อปลดหนี้ 2. ปรัชญาของโสเคราติสนักเรียนวัยหนุ่มของเขาสองคนที่ชื่อเซโนฟอนและเพลโตซึ่งต่อมาทั้งคู่ก็ได้เป็นนักประวัติศาสตร์และนักปรัชญาคนสำคัญของโลกทั้งคู่ได้บันทึกเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับชีวิตและปรัชญาของโสเคราติสเอาไว้สำหรับเรื่องราวของโสเคราติสในงานเขียนของทั้งสองคนนี้ก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกันพอสมควรว่ากันว่าเรื่องราวของโสเคราติสในงานเขียนของเซโนฟอนจะมีความตรงไปตรงมามากกว่าและดูจริงใจกว่าในขณะที่ผลงานในช่วงหลังๆของเพลโตที่เรื่องราวของโสเคราติสดูเหมือนจะเป็นความคิดของเพลโตที่ใส่ลงไปเองเป็นส่วนใหญ่ในยุคแรกสุดของบทสนทนาหรือไดอะล็อกของเพลโตนักประวัติศาสตร์ถือว่าสิ่งนี้เป็นคำอธิบายที่แม่นยำที่สุดของเพลโตในเรื่องราวเกี่ยวกับโสเคราติสเนื่องจากโสเคราติสจะไม่ค่อยเปิดเผยความคิดเห็นของเขาให้ใครรู้ในขณะที่บทสนทนานี้จะพบว่าโสเคราติสได้ช่วยคู่สนทนาของเขาในการวิเคราะห์ความคิดและแรงจูงใจของพวกเขาในรูปแบบเสวนาซึ่งเป็นรูปแบบของวรรณกรรมที่มีตัวละครมากกว่า2คนขึ้นไปซึ่งกำลังโต้ตอบกันถึงประเด็นทางศีลธรรมและปรัชญาโสเคราติสจะมีความสนใจอย่างมากเกี่ยวกับขีดจำกัดในความรู้ของมนุษย์หลังจากที่เขาได้รับแจ้งมาว่าโอราเคิลเทพยากรแห่งเมืองเดลฟีได้ประกาศว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในเอเธนส์ทางด้านโสเคราติสได้คัดค้านความเห็นนี้เพราะเขารู้ตัวว่าต่อให้เขาจะไม่รู้อะไรเลยแต่เขาก็รู้ตัวดีถึงความไม่รู้ของตัวเอง 3. การพิจารณาคดีและความตายของโสเคราติสโสเคราติสหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมทางการเมืองทุกวิถีทางและพยายามเป็นมิตรกับทุกฝ่ายที่ต้องต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือดหลังจากสิ้นสุดสงครามเพโลพอนนีเซียนใน 406 ปีก่อนคริสตกาลชื่อของเขาก็ถูกไปอยู่ในที่ประชุมของกรุงเอเธนหรือที่เรียกว่าเอ็กเคลเซีย
ซึ่งเป็นหนึ่งใน3 สาขาของระบอบประชาธิปไตยกรีกโบราณที่รู้จักกันในชื่อเดโมเครเซียโซเคราติสกลายเป็นผู้ยืนหยัดต่อสู้เพียงคนเดียวต่อข้อเสนอที่ผิดกฎหมายคือการพิจารณาคดีกลุ่มนายพลระดับสูงของเอเธนเนื่องจากล้มเหลวในการกู้คืนศพจากการต่อสู้กับชาวสปาร์ตาและหลังจากการประชุมสิ้นสุดนายพลก็ถูกประหารชีวิตในทันที3 ปีต่อมาเมื่อรัฐบาลเผด็จการในเอเธนสั่งให้โซเคราติสมีส่วนร่วมในการจับกลุ่มและประหารชีวิตลีอองแห่งซาลามิสแต่เขาก็ได้ปฏิเสธไปซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นการต่อต้านที่ไม่ใช้ความรุนแรงที่สำคัญครั้งหนึ่งของโลกแม้ว่ารัฐบาลเผด็จการจะถูกบังคับให้ออกจากอำนาจก่อนที่พวกเขาจะลงโทษโซเคราติสได้สำเร็จแต่ในปี399โซเคราติสก็ถูกตั้งข้อหาว่าไม่ให้เกียรติเทพเจ้าแห่งเอเธนและกระทำความผิดต่อเด็กนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าอาจจะมีอุบายทางการเมืองแฝงอยู่เบื้องหลังการพิจารณาคดีครั้งนี้เพโตรเล่าว่าโซเคราติสได้ปกป้องคุณธรรมของเขาอย่างเข้มแข็งต่อหน้าคณะลูกขุนแต่ก็ยอมรับคำตัดสินของพวกเขาอย่างใจเย็นเช่นกันโซเคราติสได้กล่าววลีที่โด่งดังในขณะนั้นว่าชีวิตที่ไม่รู้จักตนเองนั้นเป็นชีวิตที่ปราศจากคุณค่าในวันสุดท้ายของโซเคราติสเพโตรกล่าวว่าเขาดูมีความสุขทั้งกิริยาและคำพูดในขณะที่เขาตายอย่างสง่างามและปราศจากความกลัว 4. มรดกโซเคราติสโซเคราติสมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในหมู่นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ในการแสดงภาพจำว่าเป็นบุคคลกึ่งนักบุญเกือบทุกโรงเรียนสอนปรัชญาของกรีกและโรมันโบราณจะอ้างว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลของโรงเรียนตนเองโซเคราติสและผู้ติดตามของเขาได้ขยายคำจำกัดความของปรัชญาจากการพยายามทำความเข้าใจโลกภายนอกเพื่อกระตุ้นให้เห็นคุณค่าภายในของตนเองไปสู่ความหลงไหลในการสร้างคำจำกัดความและการตั้งคำถามที่แยกย่อยที่ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาตรรกะที่เป็นทางการและจริยธรรมที่เป็นระบบซึ่งอิทธิพลนี้ส่งผลมาตั้งแต่สมัยของอริสโตเติลผ่านยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาหรือเรเนซองส์และจนมาถึงยุคสมัยใหม่นี้เองครับ